สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้พี่ติ๋มรู้สึกว่าไม่ค่อยจะสบายขั้นเนื้อขั้นตัวก็เลยนอนอยู่ที่เตียงนอนก็วันนี้ก็มาเล่าต่อนะคะวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กคนนี้น่ะเผลอๆคนไทยเราติดตามช่องของน้องเขาด้วยนะคะเขาเป็นดาว TikTok นะคะแล้วก็เล่นยูทูบอะไรทำนองนี้ค่ะและเกิดในครอบครัวที่ว่าฐานะดีซึ่งเขามีพี่สาวคนหนึ่งซึ่งตอนที่พ่อแม่เขามีพี่สาวเขาคนนี้ก็ได้ออกพี่สาวคนนี้มาและปรากฏว่าพี่สาวคนนี้เป็นโรคไม่รู้จะเรียกโรคอะไรค่ะคือว่าเรียกได้ค่ะแต่มันพูดคำไม่ออกค่ะเป็นภาษาฝรั่งภาษาหมอนะคะซึ่งพูดยากมากค่ะเอาเป็นว่าน้องเขาเกิดมากลายเป็นคน disability นะคะ disable ก็เลยต้องนั่งรถเข็นจนตลอดชีวิตซึ่งพ่อแม่เขาก็ทำเต็มที่เพื่อลูกคนนี้คือว่าหาหมออย่างดีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็ประมาณ4 ปีให้หลังก็มามีลูกสาวอีกคนหนึ่งซึ่งลูกสาวคนนี้แหละค่ะที่ว่าพี่ติ๋มบอกว่าเป็นดาวติ๊กต็อกก็อายุสิบประมาณ15-16 ปีเนี่ยแหละค่ะ มีมาคือหนึ่งจู่ๆซึ่งตำรวจเองสู้ทุกคนเองไม่มีใครรู้เรื่องและไม่มีใครรู้ด้วยนะคะว่าสาเหตุอะไรแม้กระทั่งตัวเด็กเองก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเพราะสาเหตุอะไรจู่ๆมีอยู่คืนหนึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้นะลุกไปที่ในครัวไปหยิบเอามีดมาซึ่งเป็นมีดซึ่งเขาทำให้เห็นนะคะพี่ติ๋มเห็นในทีวีเขาเอามีดน้องเขาเอามีดออกมาจากในห้องครัวแล้วเข้าไปห้องพี่สาว ก็แทงกระหน่ำแทงพี่สาวไม่รู้กี่แผลแทงเสร็จแล้วนางก็ลงมาข้างล่างเปิดประตูไปข้างนอกซึ่งนางพยายามเปิดประตูให้เสียงเบาที่สุดเพื่อไม่ให้พ่อแม่ได้ยินและพี่ติ๋มคิดว่านางคงคิดได้ว่าคงตกใจว่าตัวเองทำอะไรลงไปเด็กคนนั้นก็เลยโทรเรียกตำรวจมาซึ่งตำรวจเขาก็มาเจอเด็กผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ที่หน้าบ้านอากาศเย็นนะคะเพราะมันมีสโนว์อะไรตกแต่เด็กคนนั้นเขาคงไม่หนาวละค่ะตอนช่วงนั้นนะคะเขาออกมายืนข้างนอกโดยร่างกายเขาเนี่ยจะมีเลือดเต็มเลือดสดๆเต็มตัวเขาเลยค่ะซึ่งตำรวจเขาก็จับไปซึ่งปรากฏว่าพี่สาวคนนั้นก็ถูกฆ่าตายเรียบร้อยแล้วทีนี้ครอบครัวทั้งพ่อแม่ก็ไม่รู้จะทำไงลูกสาวคนโตก็ถูกฆ่าคนสุดท้องก็โดนจับ ซึ่งเด็กเองก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรที่ตัวเองฆ่าพี่สาว ซึ่งตำรวจเองก็สืบไม่ได้ว่าสาเหตุอะไรและพ่อแม่ก็ไม่รู้ ซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าเด็กคนนี้จะเป็นคนที่ฆ่าพี่สาวตัวเองเพราะว่าครอบครัวเป็นครอบครัวที่มีฐานะ แล้วน้องเขาก็ใช้ชีวิตอย่างปกติเล่น TikTok อะไรเล่นยูทูบและมันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตำรวจเขาไม่เข้าใจคือว่าก่อนที่เขาจะฆ่าพี่สาวตัวเองนางก็ไปลง TikTok นะคะทีนี้พอหลังจากเกิดเรื่องทุกอย่างเกิดขึ้นทาง TikTok ก็เลย erase account cancel account เด็กผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่ามันเป็นน้องๆเองก็รู้ว่าเวลาเราโพสอะไรใน YouTube หรือว่า TikTok เราจะโพสในสิ่งพวกอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วซึ่งมันจะผิดกฎของเขาเขาก็เลย cancel account ของเด็กคนนั้นไปเลยซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้นะคะว่าเด็กคนนี้ฆ่าพี่ตัวเองเพราะสาเหตุอะไรไม่มีใครรู้และเด็กคนนั้นเองก็ไม่สามารถให้คำอธิบายกับพ่อแม่หรือตำรวจแม้กระทั่งตัวเองได้ว่าเพราะสาเหตุอะไรที่จูงใจให้ฆ่าพี่ตัวเองเด็กคนนั้นเองก็ไม่รู้นะคะว่าทำไมตัวเองต้องฆ่าพี่ไม่รู้เหมือนกัน คือว่าทุกคนงงมากเพราะว่ามันไม่มีวี่แววเลยว่าเด็กคนนี้จะเป็นคนฆ่าพี่เขาไม่มีคือว่าไม่ใช่เป็นคนไม่สมองไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นอะไรนะครับเพราะว่าเป็นคนปกติเป็นเด็กที่ดีแล้วก็เล่น TikTok แล้วมีคนติดตามเขาประมาณ3-4หมื่นกว่าคนนะคะน้องๆใน TikTok อันนั้นที่เขามี account อยู่ค่ะซึ่งไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะว่าจู่ๆ ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรจูงใจจู่ๆลุกขึ้นมากลางดึกไป
เอามีดมาแล้วก็แทงพี่สาวตัวเอง โดยไม่มีสาเหตุ ซึ่งพี่ติ๋มคิดว่า อันนี้ที่ตามที่พี่ติ๋มดูนะครับ พี่ติ๋มคิดว่าเด็กคนนี้คงจะอิจฉา หรือไม่งั้นก็อยากจะดังใน TikTok น้องๆค่ะทุกคนน้องๆทุกคนครับสมัยนี้เด็กๆนะทุกวันนี้ทุกประเทศมันมีเทคโนโลยีโซเชียลมันเยอะไปหมด ซึ่งแม้กระทั่งเกมที่เราเห็นแม้กระทั่งหนังที่สร้าง มันล้วนแต่ทำให้เด็กๆเริ่มคิดเริ่มอยากทำเริ่มเรียนรู้ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เราก็เห็นมาเยอะแล้วแม้กระทั่งในประเทศไทยก็ยังมีเด็กที่ว่าจู่ๆไปยิงพ่อแม่ฆ่าเขาเพราะทำเหมือนในเกม ซึ่งมันก็เกิดขึ้นทุกที่ทุกแห่ง ซึ่งพี่ติ๋มคิดว่าเด็กคนนี้อาจจะได้ความคิดอย่างนั้นมากก็ได้ และอีกอย่างอาจจะอิจฉาพี่สาวตัวเองที่ว่าพ่อแม่ให้ความสนใจมากไปหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะแต่อย่าลืมว่าพี่สาวเขาเป็นคนพิการค่ะซึ่งก็ต้องได้ความรักเอ็นดูจากพ่อแม่เป็นพิเศษหน่อยนะคะแต่เด็กคนนี้อาจจะอิจฉาก็ได้เราก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่าทุกคนทุกวันนี้ยังไม่มีใครได้คำตอบว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เธอฆ่าพี่สาวเอาละค่ะน้องๆเรื่องนี้ก็จบลงแค่นี้ค่ะซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ไม่นานเองนะคะเพิ่งเกิดขึ้นปีที่แล้วเองค่ะเอาละค่ะน้องๆค่ะถ้าชอบเรื่องนี้ก็กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะคะถ้าน้องๆคนไหนชอบให้พี่ติ๋มเล่าเรื่องซึ่งเรื่องพวกนี้มันมีเยอะมากเรื่องลูกฆ่าพ่อแม่โอ้โหมีเยอะจริงๆรับสามีฆ่าผัวฆ่าเมียนี่มีเยอะมากบอกเลยค่ะว่าถ้าชอบเรื่องอย่างนี้พี่ติ๋มสามารถพูดให้ฟังได้ทุกอาทิตย์ค่ะบายค่ะ